ขั้นตอนการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์สไตล์โรงงานสยามฟูรุกาวะครับบอกว่าสยามฟูรุกาวะหลายคนงงก็คือ FB แบตเตอรี่นี่เอง ตัว F ย่อมาจากฟูรุกาวะก็คือฟูรุกาวะแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นโรงงานที่ญี่ปุ่นเป็นชื่อเดียวกันพอมาที่เมืองไทยเราก็ใช้สยามฟูรุกาวะไม่ใช่เฟรนด์บิทเบเนฟิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขั้นตอนแรกครับผมเห็นได้ยินเสียงเสียงเหล็กตรงตั้งหรือเสียงอะไรนี่คืออะไรฮะขั้นตอนแรกจริงๆเนี่ยเราต้องเอาแท่งตะกั่วพวกนี้เข้าไปหลอมก่อนตะกั่วแท่งอันนี้เราซื้อมาแต่ละโปรเซสที่เอาตะกั่วแท่งพวกนี้ไปหลอมเพื่อเอาไปขึ้นรูปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเตาหลอมกันข้างบนก่อนครับผมเราขึ้นบันไดเพื่อไปดูการขึ้นรูปใช่ครับมีความร้อนออกมานะครับจากเตาด้านซ้ายร้อนเลยแหละร้อนเลยล่ะตะกั่วแท่งเมื่อกี้จะเอามาเข้าเตาหลอมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้มีทั้งหมด3เตาด้วยกันตัวแท่งเมื่อกี้เข้าเตาที่2แต่ว่าสแครปที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตจะเข้าเตาแรกเตาที่3เอาไว้ทำอะไรครับพี่เตาที่3เป็นเตาที่ใช้งานก็คืออันนี้หลอมเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานจะว่าไปเรายังไม่ได้แนะนำพี่ต่อครับพี่ต่อแนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งหน่อยครับเป็นผู้จัดการทั่วไปส่วนของการผลิตครับมีคำถามครับตะกั่วเนี่ยเขามีจุดเดือดที่หลอมละลายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่จุดหลอมเหลวของตะกั่วที่เราใช้ในการหลอมตรงนี้อยู่ที่4-500 องศาจริงๆแล้วเนี่ยตะกั่วเนี่ยจุดหลอมเหลวเนี่ยมันจะต่างกันไปนิดหน่อยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของมันอย่างตะกั่วบริสุทธิ์ก็อาจจะอยู่ในช่วงนั้นแต่ตะกั่วที่ผสมเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นบ้างน้ำตะกั่วเมื่อกี้ที่เราดูดขึ้นมาตามท่อสีขาวนะครับมันจะมาเทใส่ตรงเนี้ยมันจะเป็นโมนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปออกมาเป็นเส้นหลอมแล้วยืดให้มันกลายเป็นเส้นใช่ครับพี่ต่อครับเวลาที่เราอยากได้ตะกั่วมาเนี่ยตะกั่วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรในรูปแบตเตอรี่ครับพี่หลักๆเลยก็คือเป็นแผ่นธาตุโครงแผ่นธาตุด้านในแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเนื้อของแผ่นธาตุส่วนที่ให้ไฟทั้งหมดของแบตเตอรี่เนี่ยก็คือชุดด้านในส่วนหลักๆเลยจะประกอบด้วยตะกั่วมากกว่า 90% ทำไมเราต้องใช้ตะกั่วครับพี่เราใช้เหล็กเราใช้ทองแดงใช้สังกะสีอะไรไม่ได้ครับพี่จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกตัวโลหะที่นำไฟฟ้าดีจริงๆใช้พวกทองพวกเงินเนี่ยคือดีเลยแต่เนื่องจากราคาสูงตะกั่วก็จะเป็นส่วนที่รองลงมาที่ยังนำไฟฟ้าได้ดีอยู่สามารถแตกตัวได้ดีแล้วก็มีแหล่งวัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะในโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครขับรถเขาเรียกว่าซูเปอร์คาร์แล้วอยากจะเฟรกคนอื่นอีกขั้นหนึ่งให้น้องลงติดต่อทาง FB ผลิตรุ่น Limited Edition เป็นทองเอาทองแท่งมาให้เขาด้วยนะเอาทองเขาด้วยลองดูพี่ต่อครับแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเราใช้ตะกั่วหนักขนาดนี้เลยเหรอครับลูกหนึ่งอ๋อไม่ครับเดี๋ยวเราจะไปรีดเป็นแผ่นให้บางลงอีกอันนี้เป็นการเริ่มต้นของมันแค่นั้นเองโดยที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแผ่นหนาๆอย่างนี้แล้วก็จะมาผ่านลูกรีด7 ลูกตรงนี้แล้วมันจะบางลงเหลือกระชิ้นเดียวเลยตกใจนึกว่าใช้ทีลูกขนาดนี้แต่ในความเป็นจริงคุณเคยยกแบตเตอรี่รถเปล่าเคยยกจริงๆมันหนักมากอยู่นะเพราะข้างในนั้นก็คือตะกั่วแล้วก็มีน้ำหนักของน้ำกรดก็จะหนักประมาณ15 กิโล10 กิโล15 กิโลประมาณนี้ไอการทำแบบนี้โรงงานนี้มันผลิตมากี่ปีแล้วครับเครื่องนี้ก็คือเราเรียกว่าเครื่อง PCM เนาะ Plate Continuous Machine ซึ่งเทคโนโลยีนี้เราใช้ที่นี่เป็นที่แรกของอาเซียนก็คือประกอบด้วยตัวแคสเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องพันชิ่งที่จะดูถัดไปที่เราเลือกที่จะใช้ระบบแบบนี้เพราะว่าตัวแผ่นธาตุที่ออกมาเนี่ยมันยังสามารถคงคุณภาพที่สม่ำเสมอได้ดีกว่าระบบแบบอื่นทางบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นก็เลยตัดสินใจให้เราเลือกใช้เครื่องแบบนี้สวัสดีครับอันนี้พี่เล็กคือผมตอนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเราชอบอยู่ชินจูกุกันแล้วผมไปกินข้าวร้านมันคือร้านอาหารจีนไหมพี่ร้านอาหารจีนก็ทานอยู่แล้วก็เหมือนแบบโต๊ะข้างๆก็คุยภาษาไทยก็คือโต๊ะพี่เล็กนี่แหละแล้วก็คือแลกเปลี่ยนกันว่าพี่ครับอันไหนพี่สั่งอร่อยแล้วทางเราก็บอกว่าอันนี้ผมสั่งอร่อยเหรอโดยที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็มาเจอวันนี้พี่เล็กก็เดินเข้ามาบอกว่าจำพี่ได้ไหมครับที่เราเจอกันที่ชินจูกุสูตรคนไทยเลยนะเวลาคนไทยเจอกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะถามเลยว่าสั่งอะไรดีครับเราจะมองโต๊ะข้างๆแล้วโต๊ะข้างๆก็จะมองเรางั้นขอถามพี่เล็กนิดนึงฮะที่นี่อะไรอร่อยฮะไม่ใช่ของกินโรงงานเว้ยที่นี่กินไม่ได้ที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะอาหารที่โรงอาหารเนี่ยเราเตรียมสำหรับพนักงานแล้วก็แม่ครัวเราก็คัดสรรพิเศษครับผมถ้ามีโอกาสลองชิมได้นะครับกินแล้วครับดีไม่ดีอาจจะติดใจมากกว่าชินจูกุก็ได้นะครับกินแล้วครับเริ่มต้น20 บาทด้วยนะว่าแต่พี่เล็กทำงานเป็นอะไรอยู่ที่นี่ครับผมเป็นกรรมการผู้จัดการครับผมโอเคครับจากที่ถูกรีดมาเมื่อกี้นะครับเราก็เอามาเข้าม้วนก่อนม้วนไว้แล้วก็มาใช้ในโปรเซสกระบวนการขั้นตอนนี้ต่อที่ม้วนสติ๊ปเมื่อกี้จะถูกนำมาคลายออกมาเข้าที่เครื่องด้านนี้ออกมาสุดท้ายเหลือเท่านี้เองนะเห็นปะตามสเปคของเราลายแบบพวกนี้ก็ได้รับการออกแบบมานะครับมันเป็นเรื่องของการวิ่งของกระแสไฟฟ้าทั้งหมดเลยคือหลังจากเจาะแล้วเมื่อกี้มันจะมาเข้าม้วนอีกรอบนึงทางด้านนี้พอเต็มม้วนเขาก็ยกออกซึ่งถ้าหายไปดูตอนนี้จะเห็นว่ามันเป็นม้วนแบบที่เจาะเสร็จแล้วอันนั้นน่าจะหนักประมาณกี่โลอะหลายร้อยโลอยู่ฮะเกือบตันนึงฮะแสดงว่าเศษตะกั่วที่เราเห็นว่าวิ่งเข้าไปที่เตาหลอมหนึ่งก็คือจากการเจาะตรงนี้จะมีรางข้างหลังรีเทิร์นกลับเข้าไปที่เตาหนึ่งก็คือเศษเหล่านั้นก็จะเอากลับไปหลอมอีกรอบหนึ่งใช่ครับถ้าอยู่ในกระบวนการเนี่ยตัวตะกั่วเนี่ยจะไม่สูญเสียไปเลยจะถูกนำไปกลับไปใช้ใหม่ทั้งหมดพี่ต่อครับตะกี้เห็นพี่ต่อบอกว่าระวังตะกั่วเข้าตัวจริงๆแล้วตะกั่วเนี่ยอันตรายกับมนุษย์แค่ไหนครับเรื่องของการจับการเอาเข้าปากหรือการกินการสูดหายใจคือจริงๆแล้วการสัมผัสมันไม่ได้เข้านะแต่ว่าพอเราสัมผัสแล้วเราไม่ได้ล้างมือ
เราไปกินข้าวจับอาหารเข้าปากเนี่ยมันเข้าไปในทางเดินอาหาร อีกส่วนนึงก็คือทางเดินหายใจ อาจจะสูดเข้าไปในรูของฝุ่น ตั้งแต่เรามาระบบเซฟตี้หนามาก แต่ทำไมเรื่องแมสอะเราอยู่กับตะกั่วไม่ต้องใส่หรอครับ คือกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะที่มันมีฝุ่นเกิดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันจะมีระบบดูดอากาศออกไปบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยฝุ่นมันจะไม่ฟุ้งออกมานอกพื้นที่การทำงานหรือว่านอกเครื่องจักรเลยเครื่องจักรจะเป็นระบบปิดแล้วก็จะมีซักชั่นอยู่ข้างในดูดออกไปแล้วก็เอาไปสู่การบำบัดข้างนอกเราก็เลยไม่เห็นว่าจะมีฝุ่นฟุ้งกระจายในพื้นที่ทำงานครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาตรฐานรับรองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ISO 14001ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นมาตรฐานของในประเทศเนาะสำหรับโรงงานที่ดูแลใส่ใจทางด้านสิ่งแวดล้อมเหมือนกับดูแลความเป็นอยู่ของพนักงานที่ทำงานในโรงงานให้ได้รับความปลอดภัยด้วยครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการผลิตเนื้อที่จะเอามาฉาบอยู่บนโครงสร้างที่เราเห็นตอนแรกโดยเนื้อเนี่ยหลักๆจะประกอบด้วยตะกั่วที่เป็นเราเรียกว่าออกไซด์เนี่ยจะได้จากตะกั่วบริสุทธิ์เราเอาตะกั่วตัวเนี้ยมาหลอมเหมือนกันตัวตะกั่วที่เห็นเนี่ยจะหลอมตรงนี้แล้วก็น้ำตะกั่วเนี่ยจะเทออกมาทางด้านนั้นขึ้นลูกบนจานหมุนเป็นเส้นแล้วเนี่ยตรงนั้นน่ะจะมีเครื่องตัดออกมาเป็นลูกสี่เหลี่ยมเหมือนกับลูกเต๋าแล้วก็จะถูกพาขึ้นไปบนสายพานที่มีลูกศรสีแดงเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ตัวนั้นมาเราจะโหลดใส่โม่ตัวเม็ดตะกั่วเนี่ยที่อยู่ในโม่เนี่ยมันเกิดการเหวี่ยงโม่จะหมุนตลอดเวลาเหวี่ยงให้เม็ดตะกั่วพวกนี้เสียดสีกันที่หัวโม่จะเป่าอากาศเข้าไปในอากาศมีออกซิเจนพอเม็ดตะกั่วเสียดสีกันปุ๊บออกซิเจนในอากาศจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันหลุดออกมาเป็นพาร์ติเคิลเล็กๆตัวนี้คือออกไซด์ที่เราไปใช้เดี๋ยวนะครับถ้าเหล็กออกไซด์ก็คือสนิมแต่ถ้าเป็นตะกั่วออกไซด์ไม่ใช่สนิมของตะกั่วคำว่าออกไซด์เนี่ยเหล็กเราอาจจะเรียกเป็นสนิมเนาะภาษาแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวสนิมก็คือเหล็กที่รับออกซิเจนเข้าไปแล้วตอนนี้สถานะของมันหลังจากแบบถูเข้าไปอ่ะมันเป็นอะไรครับมันเป็นผงมันจะเป็นผงเลยเหมือนผงปูนเลยฮะที่อยู่ในถุงที่เรายังไม่ผสมอ่ะแล้วพอเกิดผงในนั้นเสร็จเราเก็บมันมาใช้อะไรยังไงต่อครับผงทั้งหมดเนี่ยจะถูกลำเลียงไปเก็บไว้ในไซโลทางด้านนู้นตอนนี้ผมยังประกอบภาพไม่ออกว่าตอนแรกเราไปเอาตะกั่วมาเรามีน้ำกรดที่พี่ต่อพูดถึงตอนนี้เรามีออกไซด์ของตะกั่วที่เป็นผงแล้วสุดท้ายมันจะรวมมาเป็นลูกยังไงที่ให้กระแสไฟฟ้าเราพูดถึงเรื่องของการผลิตสิ่งที่อยู่ข้างในก่อนเนาะเพราะว่าปกติคนใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยเราเห็นแต่รูปแบตเตอรี่เราไม่รู้หรอกว่าข้างในคืออะไรเพราะฉะนั้นบางทีเราจะนึกภาพมันไม่ออกข้างในเนี่ยมันประกอบด้วยโครงสร้างหลักๆนะครับก็คือโครงสร้างที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วก็เนื้อที่ฉาบอยู่ตัวออกไซด์เมื่อกี้หลังจากที่มันได้เป็นผงมาแล้วนะมันจะมีสายพานดึงมาจากทุกเครื่องเลยนะครับเข้าไปสู่ไซโลตัวนี้ตัวเลขเนี่ยที่เราเห็นคือน้ำหนักของออกไซด์ที่อยู่ในไซโล 50,000 กว่าอันนั้นคือกิโลกรัมมันร้อนน่าจะร้อนนะจากการเสียดสีกันมาตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิมันต้องทำให้เย็นลงแล้วค่อยไปเก็บไหมครับหรือว่ามันก็ยังร้อนอยู่พอมันผ่านขั้นตอนมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเย็นลงละแต่มันก็ยังมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงคือในไซโลเนี้ยมันก็จะพยายามควบคุมให้มันค่อยๆเย็นตัวลงตัวผงออกไซด์ที่ได้เมื่อกี้นะครับเราจะเอามาผสมกับพวกน้ำกรดแล้วก็สารเคมีอันเนี้ยจะให้มันเกิดปฏิกิริยาตามที่เราต้องการละเราก็จะดึงขึ้นมาผสมด้านบนข้างบนจะมีถังผสมเหมือนเราทำขนมถังผสมก็จะใส่ออกไซด์เข้าไปน้ำกรดเข้าไปแล้วก็พวกแอดดิทีฟคือสารเคมีต่างๆเข้าไปผสมตามสูตรคือแบตเตอรี่แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีสูตรในการผสมไม่เหมือนกันตามโน้ตฮาวของแต่ละที่ตามประเภทของการใช้งานตามสมรรถนะที่เราต้องการนะครับอย่างแบตเตอรี่กลุ่มที่เราใช้กับพวกรถที่เป็นระบบสตาร์ทสต็อปที่พี่รู้จักกันใช่ไหมฮะเวลาขับไปพอติดไฟแดงแล้วมันจะดับเครื่องดับอ่ะอันนี้คือระบบสตาร์ทสต็อปอย่างเงี้ยแบตเตอรี่ประเภทเนี้ยมันต้องการการสตาร์ทบ่อยเพราะว่ามันอัตโนมัติเนาะขับไปหยุดไฟแดงดับเครื่องดับแล้วติดเองพอไปหยุดไฟแดงหน้าเครื่องดับแล้วก็ติดเองอีกอันนี้ก็จะสตาร์ทบ่อยมันก็จะมีผลทำให้ตัวเนื้อที่เราฉาบลงไปบนโครงเมื่อกี้มันรับกำลังการสตาร์ทบ่อยๆเนี่ยเนื้ออาจจะล่วงได้เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ประเภทนี้เราจะมีการผสมพวกสารพิเศษเพิ่มเข้าไปอันนี้คือตะกั่วออกไซด์ประเภทหนึ่งแต่ตอนแรกมันเขียวๆเนาะเขียวๆเทาๆพอรับออกซิเจนเข้าไปเยอะๆเนี่ย4 ตัว 5 ตัวเนี่ยมันก็กลายเป็นตะกั่วสีแดงออกมาแต่ถามว่ามันมีคุณสมบัติข้อดีไหมมันก็มีคือตะกั่วนี้เราเอามาผสมส่วนหนึ่งเพื่อเพิ่มในเรื่องของการยึดเกาะของตัวเนื้อเข้ากับโครงสร้างของแผ่นคาร์ดแล้วก็อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้กับรถที่เป็นพวก ISS ได้ดีเพราะว่าเราต้องสตาร์ทบ่อยเนาะเนื้อมันอาจจะล่วงได้ง่ายสูตรเนี้ยก็เราคิดค้นเป็นเอกสิทธิ์ของที่นี่เรามีการใส่ตัวเนี้ยเสริมเข้าไปเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้กำลังการสตาร์ทเนี่ยมันดีขึ้นด้วยเอกสิทธิ์ของที่นี่จริงๆครับผมลองดึงออกจากมือพี่ต่อไม่ให้ด้วยลองดึงดูแล้วพี่ต่อแบบแล้วพอผมดึงอีกทีนึงโอเคเอกสิทธิ์ของที่นี่ตัวผงออกไซด์เมื่อกี้นะครับเอามาผสมกับสารเคมีเนาะตามแบตเตอรี่ที่เราต้องการแต่ละสูตรนะครับมันจะออกมาหน้าตาเป็นเหมือนที่ร่วงออกมาจากข้างบนนะครับจะเหมือนปูนละเป็นเหมือนปูนที่โดนน้ำไปแล้วนิดนึงไม่ได้แค่เหมือนนะฉาบออกมาเหมือนเป้งเลยอ๋อก็เป็นแผ่นๆได้มีเครื่องฉาบให้ตรงนี้เครื่องนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเกลียงฉาบไปเรื่อยๆแผ่นธาตุก็ออกมาต่อมาเนื่องมาเป็นสายมันก็จะมีค
ความชื้นๆแฉะๆอยู่นิดนึง ใช่ นะค ค รั รั บบ พี่ ตอนนี้มันเกิดปฏิกิริยาอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่เราผสมสารเคมีน้ำกรดอะไรลงไปเนี่ยปฏิกิริยาเกิดกันตลอด คำว่ามีปฏิกิริยาตอนนี้ไฟฟ้าเกิดขึ้นหรือยังครับ ยังครับตั้งแต่กระบวนการที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีไฟเลยนะ แล้วปฏิกิริยาที่ว่าคืออะไรครับพี่ ปฏิกิริยาเป็นกิริยาทางเคมี เพื่อให้มันพร้อมสำหรับที่จะไปเกิดปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีต่อในขั้นตอนถัดไปตัวแผ่นธาตุหลังจากที่เราอบแล้วเนี่ยมันแห้งแล้วนะครับเราก็จะเอามาเข้าสู่กระบวนการประกอบแบตเตอรี่แล้วแผ่นธาตุเนี่ยที่เราได้ตอนแรกเนี่ยเราจะเอามาตัดก่อนตัดออกมาเป็นแผ่นย่อยๆก่อนบางทีมันมา2แผ่นก็ตัดแยกออกเป็น1แผ่นถ้าตัวไหนตัดแล้วก็เอามาใช้ได้เลย อันทำไมนี่สีเทาอันนั้นสีส้มครับ ตัวในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยแผ่นธาตุบวกแล้วก็แผ่นธาตุลบซึ่งสูตรในการผลิตเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับแผ่นธาตุลบเนี่ยสีมันจะออกเทาๆเหมันสีของออกไซด์เหมันสีของตะกั่วส่วนด้านนี้เป็นแผ่นธาตุบวกสีจะออกเหลืองออกส้มมากกว่า ก็แสดงว่ามันมีการรับตัวออกซิเจนเข้าไปมากกว่า แล้วก็เป็นสูตรของการผลิตด้วย แสดงว่ารายการผลิตมันมี 2 แบบ มีรายการผลิตที่ผสมสำหรับขั้วบวก และรายการผลิตที่สำหรับขั้วลบ แล้วก็อบออกมาด้วยสูตรที่ไม่เหมือนกันออกมาเป็น 2 แบบ สูตรของการผลิตขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอามาปนกันได้เพราะฉะนั้นเครื่องในการผลิตเนี่ยก็จะแยกกันชัดเจนครับตัวแผ่นธาตุออกมาเนี่ยออกมาแต่ละลายก็เราก็จะไปตามสูตรพวกนั้นแล้วก็เอาเข้าอบแยกกัน ถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าอยู่ดี ยังไม่มีไฟฟ้าเกิดขึ้น แต่ขั้วบวกขั้วลบนี่มาเจอกันในคืนเหงาใช่ไหมครับ ไฟฟ้าเป็นขั้วบวกขั้วลบ หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนหนาวราตรี เราได้แผ่นธาตุขั้วบวกขั้วลบเนาะคราวนี้เราเอามารวมกันเป็นชุดเซลล์แล้วเพราะว่าใน1ชุดเซลล์ของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีทั้งแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบแต่ว่าบวกกับลบเนี่ยมันมาชนกันไม่ได้มันจะรัดวงจรมันต้องมีแผ่นกั้นอยู่ตรงกลางระหว่างบวกแล้วก็ลบด้านนู้นที่เราเห็นคือม้วนของแผ่นกั้นมันจะเป็นพลาสติกประเภทหนึ่งซึ่งมันมีรูพุนนะสามารถทำให้ตัวอีออนหรือตัวน้ำกรดเนี่ยวิ่งผ่านได้เราก็เอามากั้นระหว่างขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบตัวแผ่นธาตุลบเนี่ยที่น้องเขาเอาใส่เครื่องตรงนี้นะครับมันจะผ่านกระบวนการห่อคือแผ่นกั้นตัวเนี้ยเราจะมาห่อบนแผ่นธาตุลบแผ่นธาตุบวกตัวเนี้ยจะซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจะออกมาเป็น1ชุดเซลล์จากที่น้องเขาโหลดแผ่นเข้าเครื่องมาเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับ1ชุดเซลล์เนี่ยมันจะประกอบด้วยแผ่นบวกแผ่นลบแต่ว่าจำนวนแผ่นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกำลังไฟที่เราต้องการในแบตเตอรี่เราต้องการกี่แอมป์10แอมป์20แอมป์30แอมป์40แอมป์เนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนแผ่นไปเรื่อยๆหรือว่าขนาดของแผ่นธาตุเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามกำลังไฟที่เราต้องการแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจะประกอบด้วยแผ่นบวกแล้วก็แผ่นลบอย่างเงี้ยแผ่นธาตุบวกจะถูกเรียงให้สลับกับแผ่นธาตุลบแล้วก็เป็นแผ่นบวกถัดไปแต่อย่างเงี้ยแผ่นลบเนี่ยถูกห่อไว้ด้วยตัวแผ่นกันเพื่อไม่ให้เกิดการช็อตกันเรียงกันเป็น1ชุดเซลล์ออกมาเป็นแบบนี้อันเนี้ยเราเรียกเป็นหัวของแผ่นธาตุเนาะฝั่งบวกก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดลบก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปผ่านกระบวนการถัดไปให้มันได้รวมกันออกมาเป็น1อันอันนี้ก็จะกลายเป็น1ช่องของแบตเตอรี่ซึ่งในแบตเตอรี่1ลูกจะมีกี่ห้องในแบตเตอรี่1ลูกเนี่ยถ้าเป็นแบตที่ใช้กับรถยนต์เนี่ยจะมีทั้งหมด6ช่อง1ชุดอย่างเงี้ยมีความต่างศักย์2โวลต์แล้วเขาจะเอาไปเชื่อมต่อแบบอนุกรมมี6ช่องคูณ2โวลต์ก็เป็น12โวลต์เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่รถยนต์ไม่ว่าจะผลิตที่ไหนเนี่ยจะมีค่าความต่างศักย์เท่ากับ12โวลต์แต่ตัวที่จะต่างกันออกไปจะเป็นตัวแอมป์ ใช่ครับแอมก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนแผ่นธาตุกับเนื้อที่ฉาบลงไปแต่ก็ยังไม่เกิดไฟฟ้าอยู่ดี ยังไม่มีไฟฟ้า1อนุกรมก็เท่ากับ2อนุแบน 12อนุแวนได้ โอ้เป็นโหลเลยนะฮะ อนุรังอนุรัง อ๋อแต่ถ้าเป็นรัฐบาลอนุทินนะ เฮ้ยผมแอบดูโครงก่อน6รูจริงด้วย อันนี้เป็นหน้าตาของเปลือกของแบตเตอรี่นะครับมันจะมีทั้งหมด6ช่องด้วยกันเราต้องเอาชุดเซลล์ตัวนี้ใส่ลงไปทุกช่องเพื่อให้เกิดค่าความต่างศักย์เมื่อกี้ที่12โวลต์ตัวชุดเซลล์ที่เราได้ก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนี่ยจะต้องถูกไปหลอดสะพานไฟก่อนตอนนี้บวกรวมเป็น1ละลบรวมเป็น1ละด้วยเครื่องนี้จะสร้างสะพานไฟขึ้นมาเมื่อกี้ชุดเซลล์ที่เรียงแล้วเนี่ยจะเข้าทางด้านนู้นแล้วก็จะมีกระบวนการจัดระเบียบของตัวหัวแผ่นธาตุต่างๆให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยจะนำมาหล่อเป็นชิ้นงานสะพานไฟบนหน้าโมนทางด้านนี้ตัวนี้ก็เป็นตะกั่วเหมือนกันเพราะว่าเราต้องให้การนำไฟฟ้าเนี่ยมันไหลไปได้ในทิศทางเดียวกันแล้วก็สามารถไหลได้สมูทใครอยากเห็นว่าโครงสร้างภายในแบตเตอรี่เป็นยังไงให้ดูจากในวิดีโอนะครับไม่ต้องไปแกะจากรถท่านนะครับ อันตราย ตะกั่วที่ใช้เป็นตะกั่วทุ่งหรือตะกั่วป่าเนี่ยถามนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยตะกั่วที่เราใช้ทำพวกโครงสร้างพวกชิ้นงานที่เป็นสะพานไฟเนี่ยมันจะไม่ใช่ตะกั่วบริสุทธิ์นะครับจะไม่ใช่เหมือนเนื้อที่เอามาฉาบพวกนี้จะเป็นตะกั่วที่เราเรียกว่าอัลลอยเนาะคืออัลลอยเนี่ยมันจะมีธาตุอื่นมาผสมก็แต่ละประเภทของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะใช้อัลลอยตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับอย่างโครงสร้างเนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ประเภทนี้สีดำอย่างเงี้ยนะฮะของเราเรียกเป็นแบตเมนเทนแนนซ์ฟรีนะครับลูกค้าเอาไปเนี่ยเติมน้ำกันน้อยไม่ต้องดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งานไม่จำเป็นต้องตรวจเช็คบ่อยเรียกว่าแบตแห้งถูกไหมที่ตลาดเขาเรียกเป็นแบตแห้งพวกนี้เราใช้ตะกั่วที่ผสมกับแคลเซียมเดี๋ยวนะครับตลาดจะเรียกว่าแบตแห้งใช่แต่ที่โรงงานเนี่ยเรียกเป็นแบตน้ำเพราะว่าเราเติมน้ำกดเข้าไปในแบตเตอรี่แล้วขายออกไปเพราะโรงงานเนี่ยชินกับการให้เห็นว่าน้ำมันลงไปอยู่ในแบตเตอรี่แล้วก็เลยเรียกแบตน้ำแล้วเวลาคุยกับฝ่ายจัดซื้อจะงงไหมครับ ก็ตีกันอยู่ช่วงแรกเข้าใจเพราะว่า
คุณคิดถึงมุมเราเข้าใจแบตแห้งคือไม่ต้องเติมน้ำแต่ฝั่งโรงงานคือไม่มันคือเติมน้ำลงไป ฉัน ก่อน เติมให้เธอแล้ว เราได้แบตน้ำไง แล้วอะไรที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเข้าไปอะครับ ตัวนี้แหละครับตัวอัลลอยที่เรามาทำโครงแผ่นธาตุเนี่ยจะผสมแคลเซียมตัวแคลเซียมเนี้ยมันจะช่วยลดเรื่องของการกินน้ำกันจะทำให้การสูญเสียน้ำเนี่ยลดลงตัวโครงสร้างเนี้ยมันจะมีการผสมชนิดของตะกั่วที่แตกต่างกันไปตามความต้องการในแบตเตอรี่แต่ละประเภทนะครับอย่างแบต maintenance ฟรีเนี่ยเราใส่แคลเซียมแต่ถ้าเป็นแบตในกลุ่มของที่เป็น conventional กลุ่มที่เป็นไฮบริดเนี่ยนะครับเราจะใช้ตะกั่วผสมพวงตัวนั้นเนี่ยจะให้ในเรื่องของความคงทนใช้งานหนักอุณหภูมิสูงนะครับแผ่นธาตุก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายมาก แต่ว่าก็จะกินน้ำกันเยอะเพราะฉะนั้นรถปิกอัพรถอะไรต่างๆที่ใช้แบตที่ใช้งานหนักเนี่ยก็จะต้องคอยดูแลน้ำกันบ่อยๆแต่ถ้าเป็นรถบ้านรถอะไรใช้เป็นพวกแบตแห้งอย่างที่พี่ว่าเนี่ยก็จะไม่ต้องดูแลน้ำกันบ่อย แสดงว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นแบตที่จะเติมน้ำหรือไม่เติมน้ำมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไปใช้มากกว่า สำหรับโรงงานผู้ผลิตนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ในการผลิตแบตเตอรี่ลูกนั้นเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเอาไปใช้งานลักษณะแบบไหนแต่คราวนี้สิ่งที่สำคัญคือลูกค้าก็ต้องเลือกใช้แบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของรถด้วย ถ้าลูกค้าแบบใช้ปิกอัพแบบใช้งานหนักขนส่งสินค้าทางการเกษตรเงี้ยเลือกใช้แบตmaintenanceฟรีเนี่ยแบตก็อาจจะไม่ทนเท่าที่ควรก็ควรอาจจะต้องใช้เป็นพวก conventional หรือว่าไฮบริดซึ่งต้องดูแลน้ำกันหน่อยแต่ว่าก็สามารถทนเรื่องของการใช้งานหนักได้ดี ข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับไอตัวที่เป็นอิเล็กโทรไลต์หรือตัวนำไฟอะครับมันคือน้ำกรดแต่เวลาที่เราเติมน้ำเราเติมน้ำกลั่นลงไป ใช่ครับ มันไม่ทำให้กรดเจือจางลง แล้วทำให้แบตกลายเป็นแบบด้อยประสิทธิภาพลงเหรอครับ เวลาการใช้งานเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีครับสิ่งที่มันสูญเสียไปเนี่ยมันคือน้ำนะครับก็คือสูญเสียไปในรูปของก๊าซไฮโดรเจนที่ระเหยออกมาจากตัวแบตเตอรี่เนื้อกรดเนี่ยไม่ได้หายไปไหน ถ้าเรายิ่งเติมกรดลงไปเนี่ยมันยิ่งเข้มข้นขึ้นยิ่งทำลายตัวแผ่นธาตุเลย สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับตามผมมาคุณไปกินหม่าล่าแล้วคุณคิดว่าคุณต้องเติมน้ำหม่าล่าลงไปอีกแต่ไม่จำเป็นคุณเติมแค่น้ำเปล่าก็พอใช่นั่นแหละ จีนเนี่ยใช่เห็นภาพเลย เพราะปฏิกิริยาที่เกิดจากอันนี้หม่าล่านะเกิดจากความร้อนคือมันระเหยน้ำทิ้งไป แต่ผงหม่าล่าอะไรมันยังอยู่นี่ เสร็จแล้วชุดเซลล์เนี่ยก็เอามาใส่ในเปลือกตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันจะไปหยิบชุดเซลล์ที่หล่อสะพานไฟแล้วเนี่ยเปลือกของแบตเตอรี่วิ่งเข้ามาอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะหยิบลงมาใส่ในเปลือกทั้ง 6 ช่อง เราก็จะได้1ลูกแบตเตอรี่ออกมาละที่พร้อมจะไปสู่ขั้นตอนถัดไป แต่ที่มันมาด้วยมันเหมือนมันมีเสาอากาศ2 อันกลับมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าไปใช้งานเนี่ยเราจะเจอแค่ขั้วแบตเตอรี่2 อันเท่านั้นเสาที่เราเห็นเนี่ยแหละคือขั้วของมันเราจะไม่ได้เอาสายไฟมาต่อเชื่อม6 ช่อง แต่การต่อเชื่อมข้างในเนี่ยเป็นเรื่องของโรงงานจะทำให้ ผมย้อนกลับไปเรื่องน้ำกรดอีกทีครับด้วยความที่เป็นน้ำกรดมันไม่กัดบอดี้ที่เป็นพลาสติกเหรอครับ จริงๆแล้วพลาสติกส่วนใหญ่อะทนกับการกัดกร่อนของน้ำกรดนะแต่อย่างเงี้ยตัวประเภทที่เราใช้เนี่ยเป็น PP โพลีพรอพลีนตัวนี้ก็ทนต่อเรื่องของการกัดกร่อนน้ำกรดอยู่แล้วน้ำกรดที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำกรดซัลฟิวริกค่าในการกัดกร่อนเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยแต่ว่าไม่ได้สูงมากเหมือนกรดไฮโดรคลอริกหรือว่ากรดไนตริกอะไรพวกนี้แต่ว่าเรื่องของการแตกตัวให้อีออนไฟฟ้าเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือหลังจากที่เราได้ตัวชุดเซลล์ลงมาในเปลือกแล้วนะครับทั้ง6 ช่องเนี่ยพนักงานจะทำไปแล้วก็จะมีเครื่องตรวจสอบเครื่องทำเสร็จก็จะมีเครื่องตรวจสอบเป็นระยะไปเรื่อยๆเพื่อที่จะคงคุณภาพในการผลิตแบตเตอรี่ การตรวจเช็คนั้นมีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างนะครับพอชุดเซลล์ใส่ลงไปในเปลือกทั้ง 6 ช่องแล้วเนี่ยเครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่องช็อตรีเวิร์สมันจะทำหน้าที่ตรวจว่าเฮ้ยไอตัวแผ่นกั้นที่เราใส่เข้าไปมันขาดหรือเปล่าทำให้แผ่นบวกแผ่นลบมาชนกันไหมถ้าชนกันมันก็เกิดการรัดวงจรคือเกิดการช็อตขึ้น แสดงว่าเราอาจจะยิงไฟฟ้าเข้าไปที่ขั้วหนึ่งแล้วถ้ามันวิ่งออกมาอีกที่ขั้วหนึ่งแสดงว่าช็อต ถูกครับหลักการคือเป็นหลักการทางไฟฟ้าทั้งหมดเลยในการตรวจสอบคือจ่ายกระแสไฟเข้าไปแล้วก็เช็คความผิดปกติของค่าไฟที่ออกมาเครื่องนี้จะทำหน้าที่เย็บตัวสะพานไฟเมื่อกี้เข้าด้วยกันโดยหัวเย็บเนี่ยมันจะลงไปแล้วก็เย็บตัวหน้าสะพานไฟที่เป็นตะกั่วเมื่อกี้โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงเข้าไปละลายตัวตะกั่วให้มันติดกันที่เปลือกจะมีรูเจาะเล็กๆอยู่มันก็จะละลายผ่านรูนั้นแล้วก็เข้ามาเชื่อมติดกันนั้นทั้ง6 ช่องเซลล์เมื่อกี้ก็จะติดกันเราก็จะได้ครบละ12 โวลต์ในส่วนนี้น้องจะเอาตัวฝาแบตเตอรี่เราจะเห็นแล้วว่ามีเปลือกแล้วก็มีฝาด้านบนอันนี้คือขั้วที่เราใช้งานน้องจะเอาฝาแบตเตอรี่เนี่ยครอบไว้ด้านบนเพื่อที่จะนำตัวฝาตัวนี้เข้าไปติดกับตัวเปลือกอันนี้ไอตัวพลาสติกที่เราใช้ในการผลิตเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันคือ PP นะครับเราสามารถให้ความร้อนกับมันเนี่ยให้มันหลอมละลายแล้วก็เอามาประกบเนี่ยมันจะติดกันเป็นชิ้นเดียวเหมือนเราใส่กาวเข้าไปเราเรียกว่าการฮีทซีลด้วยเครื่องนี้เครื่องมันจะทำหน้าที่หยิบฝาแล้วก็เปลือกแยกออกจากกันแล้วก็จะมีฮีทเพจวิ่งมารับ แล้วก็ให้ความร้อน ใช่ครับแล้วก็ตัวฝาแล้วก็เปลือกเนี่ยก็จะเริ่มหลอมละลายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแยกออกแล้วก็มาประกบติดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งให้เย็นเสร็จแล้วก็จะติดกันเหมือนยึดกาวเลยแน่น จริงๆการที่เราพยายามยึดแบบนั้นเลย เพราะว่าส่วนผสมจะได้ไม่ไหลออกมาที่เป็นน้ำกรดเป็นอันตรายใช่ไหมครับ ๆคือส่วนหนึ่งคือน้ำกรดเนี่ยต้องไม่ไหลออกมานอกแบตเตอรี่เลยและอีกส่วนหนึ่งทั้ง
ทั้ง 6 ช่องเซลล์เนี่ยน้ำกรดต้องไม่ถึงกันเพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆกับว่าเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นถ้าน้ำกรดถึงกันระหว่างช่องเซลล์เนี่ยมันก็จะเหลือแค่2จาก4ก็จะเหลือ2ค่าโวลต์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆทีละ2ทีละ2ถัดไปพอปิดฝาเสร็จแล้วนะครับก็มาเชื่อมขั้วของแบตเตอรี่นะครับเมื่อกี้มันมีเสาที่โผล่ขึ้นมาเนาะแล้วก็มีขั้วที่ฝาแล้วก็ใช้ตัวไฟตัวเนี้ยให้ความร้อนเชื่อมจี้มันลงไปตัวตะกั่วที่เสาก็จะละลายเชื่อมติดกับตัวขั้วที่ฝาก็จะเป็นชิ้นเดียวกันละ อย่างนี้ตัว thermal welding ตัวเนี้ยครับ1เครื่องก็ใช้ได้สำหรับแบตเตอรี่1รุ่นอย่างนี้เลยป่ะครับ เราแค่เปลี่ยนตัวโมนตัวเบ้าตัวนั้น แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวแท่ง ก็จะใช้ได้กับรุ่นอื่น ได้ใช้ได้กับรุ่นอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบบ่อยข้ามรุ่นใหญ่ๆเกินไปแบบกลุ่มเนี้ยผลิตสำหรับรถปิกอัพก็เดินรถปิกอัพไปแต่ว่าอาจจะมีไซส์ที่มันแบบในรายละเอียดของมัน2-3ไซส์ที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแบบมากลักษณะแบบนั้นแบตเตอรี่ที่ปิดฝาเชื่อมขั้วนะครับเราจะมาตรวจสอบอีกรอบนึงก่อนอันนี้เราเรียกว่าเครื่องลีกเทสอย่างที่ผมบอกคือน้ำกรดต้องไม่รั่วออกข้างนอกแล้วก็ไม่รั่วถึงกันนะ6ช่องนั้นเครื่องนี้จะทำหน้าที่ตรวจสอบแบบนั้นโดยการอัดอากาศเข้าไปในแบตเตอรี่แล้วก็โฮทิ้งไว้ถ้าเพชเชอร์ของอากาศเนี่ยมันลดลงแสดงว่ามีการรั่วออกเป็นเพชเชอร์เล็กๆเองถ้ามีลีกออกไปเนี่ยก็เครื่องก็จะอะลามแล้วก็จะรีเจ็คออกมา คือมีคนเป่าเอาหลอดเป่าแล้วเป่าฟู่นะครับไม่ไหวนะครับ หมดลมนะอย่างนั้นจะหมดลมเสร็จแล้วก็มายิงเรื่องของโค้ดการผลิต เพื่อที่จะรู้ว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ทำการประกอบนะวันที่เท่าไหร่กะไหนอะไรต่างๆ แล้วน้องที่เขาอยู่ตรงเนี้ยคือเขาเช็ค 100% เหรอทุกลูกเลยเหรอครับ ก็จะดูแอปพลิเคชันข้างนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปลือกเป็นฝาเนี่ยจะมี QA เนี่ยหรือ QC เนี่ยมาช่วยตรวจสอบก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะเอามาใช้ในกระบวนการผลิตแล้วก็เราจะมีเครื่องเช็คมาตลอดน้องก็จะดูสภาพภายนอกดูความเรียบร้อยแล้วก็ขัดขั้วให้ขึ้นเงานิดนึงแล้วก็โหลดใส่พาเลทเตรียมไว้ จะบอกว่าโรงงานเนี้ยทุกคนเหมือนมีพัดลมมีแอร์ส่วนตัวกันหมดเลยอะเนี่ยทุกจุดเลยอะ ก็คือไอตัวท่อพวกเนี้ยเรามีไว้ให้สำหรับพนักงานโดยตรงเลยตรงจุดที่ทำงานก็คือเป็นการสร้างลมเย็นให้กับพนักงานเพื่อให้ทำงานสบายตัวมากยิ่งขึ้นแบตเตอรี่หลังจากที่เราประกอบมาเป็นลูกๆแล้วนะครับต่อไปเราจะสู่ขั้นตอนการชาร์จไฟโดยการเอาแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาที่เครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้จะทำหน้าที่เติมน้ำกรดลงไปในแบตเตอรี่ก็คือน้ำกรดเนี่ยจะถูกเติมทั้ง6ช่องตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีหัวเติมเคลื่อนที่ลงมาแนบกับตัวช่องทั้ง6ช่องของแบตเตอรี่แล้วก็เติมน้ำกรดลงไปแล้วก็จะถูกตัดตามปริมาณที่เรากำหนด พี่ต่อครับพอเติมเข้าไปเสร็จก็ยังไม่มีไฟ ยังไม่มีไฟแต่ตอนนี้น้ำกรดลงไปเริ่มเกิดปฏิกิริยาแล้ว แล้วปฏิกิริยานั้นคืออะไรครับพี่ ก็เกิดการทำปฏิกิริยากับตัวสารเคมีที่อยู่ในน้ำกรดแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปกระตุ้นให้เกิดไฟขึ้นในแบตเตอรี่ต่อจะเริ่มมีไฟแล้ว หลังจากเติมน้ำกรดปุ๊บสามารถเติมไฟได้ทันทีไหมฮะหรือต้องพักไว้ก่อนสักนิดหนึ่ง ต้องรีบเอาเข้าไปเพราะว่าตอนนี้พอน้ำกรดลงไปในแบตเตอรี่อุณหภูมิจะเริ่มขึ้นแล้วเราต้องรีบเอาเข้าชาร์จให้เร็วที่สุดเพื่อที่คงอุณหภูมิไม่ให้สูงมากเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับเปอร์เซ็นต์ของการชาร์จว่าเต็มหรือไม่เต็มด้วยแบตเตอรี่ที่เติมกรดแล้วเมื่อกี้นะครับจะไหลมาตามสายพานเนาะแล้วก็จะมีหุ่นยนต์พาเข้าไปในบาร์ชาร์จเราจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในน้ำเนื่องจากว่าเราชาร์จจำนวนทีละเยอะๆระหว่างการชาร์จเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะสูงเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำหล่อเย็นข้างนอกพอแบตเตอรี่ถูกโหลดเข้าไปในบาร์เนี่ยหัวบาร์จะถูกปิดแล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปเพื่อหล่อเย็น น้ำที่เติมในการหล่อเย็นคือน้ำอะไรครับพี่ เป็นน้ำปกติเลยเราหล่อข้างนอกของแบตเตอรี่เหมือนเอาแบตเตอรี่ไปแช่ในอ่างแล้วก็ชาร์จไฟ เหมือนอย่างนี้คุณชาร์จโทรศัพท์เนี่ยแหละแบตคุณก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะมันมีการแลกเปลี่ยนประจุกันมันร้อนขึ้นปุ๊บก็มีน้ำข้างนอกที่คอยกดไม่ให้ตัวแบตเนี่ยมันมีความร้อน ใช่ที่น้องเขากำลังใส่อยู่นะครับตัวเนี้ยมันเป็นนวัตกรรมของที่นี่เลยเราจดสิทธิบัตรไว้ด้วยนะครับระหว่างที่มีการชาร์จไฟเนี่ยเกิดปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีเกิดขึ้นเนี่ยมันมีการสูญเสียก๊าซไฮโดรเจนเนาะอันนี้คือการสูญเสียน้ำเหมือนกับที่เราใช้งานแบตเตอรี่ปกติเลยเมื่อก่อนเนี้ยเราปล่อยให้ชาร์จไปเปื่อยแบบเนี้ยเราสูญเสียน้ำไปเยอะมากเราต้องไปเติมน้ำกรดใหม่เพื่อให้มันรักษาปริมาณให้ได้ตามมาตรฐานของเราคราวนี้เราก็ล้อตรงนี้เยอะน้องๆพนักงานก็ช่วยกันคิดโดยการทำตัวนี้ขึ้นมาทดแทนเปรียบเหมือนหอกลั่นพอไอขึ้นมากระทบด้านบนมันจะกลั่นตัวกลับลงไปข้างล่างน้ำก็จะหยดกลับลงไปทำให้เราไม่เปลืองน้ำหรือว่าเปลืองน้ำกรดในการต้องมาเติมซ้ำหลังจากที่มีการชาร์จไฟไปแล้ว และลดขั้นตอนการทำงานด้วย ใช่ครับ ไอ้รางนี้มันยาวมากเลยนะครับ ก็1บาร์ที่เราชาร์จไฟเนี่ยจะได้แบตมากกว่า200ลูกต่อ1การชาร์จครั้งหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการชาร์จไฟที่โรงงานมันจะแตกต่างกับการชาร์จไฟที่ร้านหรือว่าการชาร์จไฟแบตเตอรี่ที่บ้านเราโรงงานเนี่ยจะต้องชาร์จไฟแบตเตอรี่เนี่ยให้ได้ state of charge นะครับ SOC เนี่ยที่ 100% ก็คือแบตเตอรี่ที่ออกจากโรงงานเนี่ยจะชาร์จไฟเต็มที่ 100% ลูกๆงั้นขั้นตอนในการชาร์จเนี่ยเราไม่ใช่แค่ชาร์จไฟเข้าไปเท่านั้นชาร์จแล้วเนี่ยเราจะดึงไฟออกแล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปอีกอย่างเงี้ยหลายๆครั้ง เพื่ออะไรครับพี่ เพื่อที่การดึงไฟเนี่ยก็เหมือนกับการเซตเหมือนการรีเซ็ตมันแล้วก็ชาร์จกลับรีเซ็ตแล้วชาร์จกลับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการชาร์จเนี่ยเกิดขึ้นสมบูรณ์ที่สุดมันก็เลยค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็เราก็จะชาร์จด้วยกระแสต่ำๆไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เร่งมันมากเพราะเราต้องการควบคุมอุณหภูมิในการชาร์จขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันเครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่องไฮเลทดิชาร์จสมัยก่อนเราบิดกุญแจรถเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์มันคือการดึงไฟของแบตเตอรี่ออกจากแบตเตอรี่ด้วยระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าดึงไฟกระแสสูงๆเครื่องยนต์ถึงติดได้อันนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกันก็คือดึงกระแสไฟออกจากแบตเตอรี่ด้วยระยะเวลาสั้นๆเพื่อดูว่าข้างในเนี่ยมันมีจุดบกพร่องอะไรไหมมีเชื่อมมาไม่ดีไหมมีแผ่นธาตุช็อตกันไหมถ้าเกิดความผิดปกติเครื่องก็จะมีการดีเจคแบตเตอรี่ออกมาให้เวลาที่มีการเราบิดกุญแจรถหนึ่งทีเนี่ยก็จะมีการดูดกระแสไฟออกมาแล้วเราเติมแบตกลับเข้าไปยังไงครับเมื่อเราดึงกลับมาเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะการที่ชาร์จกลับระบบการชาร์จกลับก็คือเราต้องขับรถไดชาร์จถึงจะเริ่มทำงานซึ่งการเคลื่อนที่ของรถเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอัตรารอบของการขับขี่ด้วยบางคนบอกว่าจอดรถทิ้งไว้นานๆเนี่ยผมมาขับรอบคอนโดรอบนึงเนี่ยแบตมันก็ชาร์จแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะเราต้องขับออกไปข้างนอกเพื่อให้มันเกิดอัตราเร่งขึ้นในเครื่องยนต์ให้รอบสูงๆก็ได้ใช่ต้องมีรอบสูงประมาณหนึ่งมันถึงจะสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ได้งั้นแบตเตอรี่เนี่ยถ้าใช้รถเนี่ยก็ไม่ควรทิ้งไว้เพราะว่ามันมีลักษณะของเซลล์ดิชาร์จเหมือนมือถือเราอะวางทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยแบตก็หมดไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันยิ่งรถทุกวันนี้มีการติดตั้งพวกระบบอัตโนมัติต่างๆข้างในอะเราจะเห็นว่าถึงแม้เราดับเครื่องยนต์รถไปแล้วแต่ก็ยังมีแสงไฟกระพริบอยู่ตามจุดต่างๆก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆตลอดเลยยิ่งรถรุ่นใหม่อ่ะแบตเตอรี่ยิ่งไฟตกเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องขับขี่ให้บ่อยๆจริงๆแบตแบบนี้แบตลูกนึงเนี่ยมันใช้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับค่าเฉลี่ยของอายุของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1 ปีครึ่งถึง2 ปีแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลรักษาดีๆถึงแม้ว่าอย่างเงี้ยเป็นแบตแห้งเนาะไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาน้ำกันมากแต่เราก็มีจุกให้เปิดตรวจเช็คได้อย่างเงี้ยถ้ามีการตรวจสอบแล้วก็เติมบ่อยๆเนี่ยอย่างผมใช้เองเนี่ย3-4 ปีก็ยังอยู่ได้พวกเราก็น่าจะเคยประสบปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดเพราะแบตเตอรี่หมดซึ่งวิธีการแก้ไขในยุคของพวกเราคือเอารถมาจัมแบตผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าจัมแบตเพราะว่ากลัวอันตรายจริงๆมันวิธีการจัมมันง่ายไหมฮะจริงๆแล้วการจัมก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่ารถรุ่นใหม่บางรุ่นตอนนี้มันไม่สามารถทำการจัมแบตได้หรือว่าพวกรถไฟฟ้าบางตัวเนี่ยเพราะว่าระบบมันจะแจ้งเตือนอะไรต่างๆเราต้องไปรีเซ็ตที่ศูนย์อะไรต่างๆยิ่งรถที่มีระบบอัตโนมัติมากๆเนี่ยแทบจะจัมแบตไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการรักษาเรื่องของการขับขี่ให้สม่ำเสมอเนี่ยมันจะมีข้อดีมากกว่ากระบวนการที่เราเห็นอยู่เนี่ยหลังจากเก็บแบตเตอรี่ไว้แล้วเราจะเข้าสู่การแพ็คแล้วนะครับจะเคลื่อนแบตเตอรี่เข้าไปตรวจสอบค่าโวลต์ก่อนมีการขัดคั่วแล้วก็ลงน้ำมันให้มันขึ้นเงาเพราะว่าตัวตะกั่วเนี่ยทิ้งไว้แค่เนี่ย2-3 วันเนี่ยมองละลูกค้าก็จะดูเหมือนมันไม่ใหม่อ่ะเราก็ต้องขัดคั่วแล้วก็ลงน้ำมันตัวน้ำมันจะช่วยลดเรื่องของการออกซิเดชันคือไม่ทำให้เกิดสนิมของตะกั่วหรือว่าคั่วมันหมองนั่นแหละแล้วก็เอามาแพ็คลงกล่องบรรจุอย่างเงี้ยจะบรรจุแบตเตอรี่2 ลูกเราจะมีการแพ็คกล่องในก่อนแล้วก็ใส่กล่องนอกอันนี้ก็พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าคำถามครับเวลาเราแบตเตอรี่อย่างเงี้ยมันเกิดการขนส่งมีการเขย่าแรงๆเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างเงี้ยมันมีผลต่อค่าแบตเตอรี่ไหมครับถ้าขนส่งเนี่ยทำกล่องล้มพลิกคว่ำน้ำกรดมีสิทธิ์ไหลออกมาทางรูจุกเพราะว่ารูจุกเนี่ยมีรูระบายแก๊สเล็กๆอยู่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขย่าแรงๆตัวแผ่นธาตุเนี่ยมันอาจจะเกิดการขยับหรือว่าตัวเนื้ออาจจะเกิดการหลุดร่วงหรือตัวแผ่นกั้นขยับอย่างเงี้ยก็เกิดการช็อตข้างในได้หรือถ้าอยู่ในที่อุณหภูมิสูงสมมติร้านเอาไปเก็บไว้ในโกดังที่มันแบบร้อนๆอย่างเงี้ยอัตราการคายไฟเนี่ยก็จะเร็วขึ้นงั้นการเก็บแบตเตอรี่เนี่ยต้องเก็บในที่แห้งอุณหภูมิไม่สูงมากเวลาเอาไปติดตั้งในรถก็ให้ใช้งานรถให้สม่ำเสมอเพื่อรักษาระดับไฟในแบตเตอรี่ให้อยู่คงที่ได้นานๆปกติเนี่ยถ้าใช้งานรถสม่ำเสมอเนี่ยค่า SOC คือ State of Charge ของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่มากกว่า 90%แบตเตอรี่ก็จะสามารถใช้ได้ลองไหลตัวแบตเตอรี่เนี่ยหลังจากการแพ็คลงกล่องไปแล้วเนี่ยพนักงานจะแพ็คขึ้นพาเลทอย่างนี้แล้วก็เราจะมีรถขนส่งเนี่ยย้ายแบตเตอรี่พวกนี้เก็บไปอยู่ในคลังจัดเก็บอีกทีนึงเพื่อรอเตรียมส่งมอบให้กับทางร้านค้าที่เป็นดีลเลอร์ของเราปกติเทิร์นโอเวอร์ของแบตเตอรี่ที่เก็บไว้ในคลังนะครับ1 ลูกจะอยู่ไม่เกินประมาณแบบอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้น้อยกว่าอาทิตย์นึงครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยต้องการเยอะมากเลยเราผลิตเนี่ยส่งขายแทบจะแบบเกือบวันต่อวันเลยทีเดียวแบตเตอรี่สดใหม่จากเตาสำหรับรถยนต์ตอนนี้เราอยู่กับอีกท่านนึงนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมพี่บอยครับหรืออนุวัฒน์จันทรังสีนะผู้อำนวยการด้านการตลาดเราจะชิมลูกไหนครับพี่เราชิมได้ทุกรุ่นเลยฮะเพราะเรามีให้ชิมทุกรุ่นทุกคันครับไม่เบรกด้วย ไฟน่าจะแรงอยู่ครับเดี๋ยวกินปุ๊บนี่เข้ามาช็อตทันปะทันสิเรารุ่นเดียวกันแต่คนดูไม่ทันทานดิ ผมมีข้อสงสัยครับผมไม่ค่อยได้เห็นแบตที่มีขั้วลอยแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นตัวแบบที่ต้องใช้เลนส์บาดเปิดคือรถเนี่ยนะครับตอนนี้มีทั้ง2แบบเลยรถรุ่นแรกๆของเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นขั้วลอยตอนหลังเนี่ยมาพัฒนาเป็นขั้วจมเนื่องจากโรงงานประกอบรถยนต์นะครับก็จะใช้ขั้วจมตามหลักของพลศาสตร์นะฮะก็คือหลบลมทำให้ข้างหน้ากระโปรงรถเนี่ยมันต่ำลงนะครับแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุเวลาขั้วไปช็อตกับกระโปรงรถตอนนี้ก็มีทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่นที่หันมาใช้ขั้วจมแบบนี้และรุ่นนี้ยังมีการใช้งานกันยังมีการใช้งานอยู่นะครับเนื่องจากตอนนี้ก็ยังมีทั้ง2ประเภทที่ใช้งานกันจริงๆแบตในบ้านเราเนี่ยมีกี่รุ่นนะครับเนี่ยโอ้โห
มีค่อนข้างเยอะแต่รุ่นที่อยากแนะนำนะครับซึ่งเป็นท็อปฮิตตอนนี้ที่ใช้กับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยพวกเราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้แบตเตอรี่ที่เป็นตะกั่วกดเดิมเราจะคิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมีลิเธียมแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่เมนหลักใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นไฮโวลต์เตจซึ่งไฮโวลต์เตจเนี่ยอุปกรณ์ในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีประเภทแบบ12โวลต์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยเวลาพวงมาลัยล็อกไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแตรรถยนต์หรือวิทยุเนี่ยก็ต้องใช้ไฟ12โวลต์ดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิลลารีแบตเตอรี่ตัวนี้หรือแบตเตอรี่เสริมที่ใช้กับรถไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวเปิดระบบฮะแบตเตอรี่ตัวลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าจะเป็นตัวสตาร์ทผ่านมอเตอร์แต่ถ้าไม่มีตัวนี้รถไฟฟ้าขับเคลื่อนไม่ได้อันนี้คือหนึ่งความภูมิใจ FB แบตเตอรี่กล้าพูดว่าเป็นผู้ผลิตรายแรกในประเทศไทยนะครับแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้ามีให้เลือกครบทุกรุ่น แล้วข้างในมันจะคล้ายๆกันอยู่ไหมครับ ข้างในเนี่ยจะคล้ายกันแต่แตกต่างกันที่เทคโนโลยีครับอย่างตัวนี้เราเรียกว่า EV Type Element อย่างนี้เราเรียกว่า S Type Element มันเป็นเอกสิทธิ์ของเราเป็นโน้ตฮาวของ FB แบตเตอรี่ได้ยินมาว่าที่นี่ทำอย่างตอนแรกที่ทำแบตแห้งที่นี่ก็เป็นเจ้าแรกของเมืองไทยถูกไหมฮะผมอยากเรียนอย่างนี้ครับ FB แบตเตอรี่เนี่ยผลิตแบตเตอรี่เริ่มแรกของเมืองไทยเนี่ยก็เป็นพวกจิกไทยก็คือแบตเตอรี่คอนเวนชั่นอลซึ่งต้องดูแลน้ำกันทุก 5,000 กิโลจากนั้นเนี่ย FB แบตเตอรี่ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดก็คือแบตเตอรี่ลูกผสมระหว่าง MF กับตัวคอนเวนชั่นอลที่ผมได้เรียนไปถามว่าตัวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงมันเกิดขึ้นมาจากว่าตลาดเมืองไทยเนี่ยมีรถเชิงพาณิชย์ค่อนข้างเยอะเราก็มองว่าถ้ารถเชิงพาณิชย์เนี่ยทำไงจะให้แบตเตอรี่ทนและนานแล้วก็วิ่งได้ในระยะไกลก็เลยเกิดแบตเตอรี่ไฮบริดขึ้นมาแล้วตัวนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่เป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุดในเมืองไทยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเบอร์1 F135 รุ่นพวกนี้นะถ้าเป็น conventional ก็จะอยู่ประมาณสัก 5,000 กิโลแต่ตัวนี้เท่าที่เราทำเซอร์เวย์มานะครับแล้วก็หาผลสำรวจจากผู้ขายทั่วประเทศเนี่ยอายุการใช้งานเฉลี่ยจะอยู่ที่5 ปีขึ้น5 ปีขึ้นเนี่ยเฉพาะรุ่นนี้ในส่วนรุ่นอื่นๆเป็นยังไงบ้างก็2 ปีอัพหมดครับแล้วทีนี้ครับในกรณีที่แบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างครับคือ1เนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าก่อนนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่พวกนี้เริ่มสตาร์ทยากแล้วจะมีเสียงตืดๆจะมีเสียงมันจะหลายจังหวะหน่อยใช่ไหมครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้แค่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับมันยังใช้ไปกับอุปกรณ์ของรถยนต์ด้วยเช่นเดี๋ยวนี้มันจะมีเกิดกรณีของไดชาร์จเนี่ยมันจ่ายไฟไม่พอเนี่ยก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปช่วยเหมือนกันแล้วถ้าเป็นแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าครับมีสัญญาณบอกไหมครับแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเนี่ยก็คือสตาร์ทไม่ได้เลยเราต้องดูระยะเวลาให้ดีนะครับคือถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยถ้าเราไปใช้แบตเตอรี่ที่ผิดประเภทเนี่ยแบตเตอรี่หมดก็คือไปไหนไม่ได้ส่วนมากสัญญาณมันจะคือปกติที่เราไปเราทำนี้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือว่ารถมันทำไม่ติดหรอกอันนั้นเข็น อันนั้นเราจะไม่ทันแล้วแต่รถส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถที่เป็นเกียร์ออโต้นี่บางทีเข็นค่อนข้างบางรุ่นเข็นไม่ได้เลยครับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณเข้าเช็คระยะหรือเข้าสูตรเล็กๆน้อยๆลองถามช่างว่าพี่เช็คแบตให้หน่อยครับเขาน่าจะบอกคุณได้ประมาณหนึ่งว่าตอนนี้มันเริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้วนะครับพี่เปลี่ยนไหมครับเพราะเขาอยากจะเชียร์ขายคุณอยู่แล้วคุณก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเขาทักมาก็ยังไงก็ฟังเขาไว้บ้างแต่ถ้าเขาทักมาเป็น FB แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนได้เลยแต่จริงๆอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่า FB แบตเตอรี่เนี่ยจริงแล้วเป็นบริษัทลูกของประเทศญี่ปุ่นก็คือฟุรุกาวะแบตเตอรี่ซึ่งมีความชำนาญในการผลิตแบตเตอรี่มากกว่า70 ปีทางฟุรุกาวะเนี่ยก็มาจอยเวนเจอร์กับ SCG ถ้านับที่เรามาตั้งที่โรงงานที่สระบุรีเนี่ย28 ปีนะครับก็ผลิตแบตเตอรี่มารองรับรถในประเทศไทยทุกรุ่นทุกคันไม่ว่าจะเป็นโรงประกอบรถในเมืองไทยนะครับเราส่งออกไปทั่วโลกด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะรถยนต์อย่างเดียวนะครับแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยส่งออกทั่วโลกนี่คือไปกี่ประเทศครับไปมิดเดิลอีสต์ไปยุโรปไปในอาเซียนทั้งหมดแสดงว่าเราผลิตอยู่ที่ปีละประมาณเท่าไหร่ครับแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยอยู่ประมาณปีละประมาณ 3.5 ล้านลูกเมื่อเร็วๆนี้เราเพิ่งฉลอง100 ล้านลูกไปนะครับรวมทั้งที่ผลิตมาตั้งแต่1992ครับใช่100 ล้านลูกนี่เขาเพิ่งฉลองลูก2อันนี้เพิ่งฉลองลูก1ไปโชคดีไม่ฉลองเมียที่2นะครับเมียที่2ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฉลองครับแล้วเป็นงานศพแล้วใน FB แบตเตอรี่เนี่ยนะครับนอกจากเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สนองตอบต่อตลาดในเมืองไทยแล้วเนี่ยเป็นนโยบายของผู้บริหารหลักนะครับถ้าดูจากแขนเสื้อผมจะเห็นว่ามีคำว่าคนดี K ตัวนี้ก็คือ Kindness มีจิตใจดีนะครับ O ก็คือ Our Team ทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว N เนี่ยก็คือ nice working นะครับทำงานดีทำงานตรงทำงานได้ทันแล้วตัวดีตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น discipline
ก็คือวินัย ซึ่งคนดีแล้วเนี่ยยังต้องเหมือนกับคอมไบน์หรือผสมผสานกับวัฒนธรรมองค์กรอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยตามป้ายที่อยู่ตรงนั้นนะครับ 1. ความปลอดภัยสำคัญสูงสุด 2. การทำงานทุกขั้นตอนต้องยึดกฎของความปลอดภัยแล้วก็ 3. สร้างจิตสำนึกของการทำงานของสถานที่ทำงานให้ปลอดภัยนี่คือนำสองสิ่งมารวมกันนะครับนี่คือวัฒนธรรมขององค์กรของเรานะครับถึงผลิตสินค้าที่มีคุณภาพไปยังผู้บริโภคนะครับ อ้าวครบถ้วนขอบคุณได้นะครับ ขอบคุณทีม FB ที่เปิดโรงงานให้ดูด้วยนะครับวันนี้สุดยอดมากตอนแรกเขาจะอยู่แค่แบบเห็นมาแล้วแผงเสร็จแล้วใส่เปล่าดีดูตั้งแต่ ตั้ง เริ่ แต่ ม นี้เลยพนักงานเดินเข้ามาเปลี่ยนกางเกงเนี่ยได้เห็นหมดเลยแต่เช้าเดินมากินข้าวแกงเนี่ยเห็นหมดเลยทั้งทุกกระบวนการ บ๊ายบาย